บ่าวยาสารคามครับมันอยู่กับบ้านเพิ่นมาเจอน้ำท่วมครับนี่โอ้พี่น้องบรรยากาศน้ำโอ้น้ำไหลครับบ่าวยาสารคามว่างจากการเขียนเพลงว่างจากการทำเสื้อผ้าครับว่างจากการทำงานครับนี่เบิ่งโอ้เห็นน้ำละลายครับขับรถข้ามฟ้าน้ำมาเนี่ยเห็นบ่นี่พี่น้องมองครับนี่โอ้ท่วมครับปีนี้บรรยากาศเห็นบ่ครับนี่โอ้สวมครับสวมแน่เนาะสวมคักครับพี่น้องเบิ่งเอาสวมคักสวมคักโอ้สนุกสนานครับไหลบ่าทางเลยครับน้ำครับฝนดีธรรมดาครับนี่กำลังขับรถฟ้าน้ำขามข้อสะพานก็ดีบ่โดนก็ดีขาดครับสบายนะครับต้องเฝ้าไว้ซะก่อนครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องใช้ต้องติดอยู่หม่องนี้เลยครับข้อสะพานขาดนี่ครับนี่ครับโอ้โหครับเป็นทะเลนะครับแล้วกระเสือกแถวพรหมพาดครับนี่ครับครับเดี๋ยวผมจะขับรถลุยน้ำไปเบิ่งได้บ่ได้ครับนี่ครับขับรถลุยน้ำเบิ่งวันน้ำท่วมโอ้ครับปลาสิหลายปีนี้ครับนี่สิมาใส่เบ็ดครับนี่น้อยสิมาใส่เบ็ดใส่กลางครับน้ำท่วมขักไหลข้ามทางครับนี่น้ำไหลบ่าเรียบร้อยแล้วนี่ระบายไม่ทันเลยนี่ครับข้อสะพานคือสิไปแล้วมั่งเนี่ยจักหน่อยครับการแก้ไขคือสิผลบ่เศร้าก็คือสิสัญจรลำบากครับบางทางมองขาดแล้วครับนี่ครับนี่สะพานครับติดครับข้ามมาแล้วครับนี่เป็นแบบนี้หลายจุดครับพี่น้องครับหลายจุดครับเป็นหลายจุดเลยครับหลายจุดครับนี่ครับหลายจุดครับหลายจุดครับ